มันเทศสามารถนำมาปรุงอาหารให้ลูกน้อยได้หลากหลายทั้งคาวและหวานคุณแม่หลายท่านอาจกังวลเรื่องการเลือกขนมหรือของหวานให้กับลูกน้อยลองเลือกเมนูนี้ดูสิคะบวชมันเทศนมสดโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตที่เป็นส่วนประกอบหลักอีกอย่างยังเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นเยี่ยมที่ให้พลังงานสูงมีวิตามิน B2 สูงโดยมันเทศจะมีเส้นใยอาหารสูงช่วยลดอาการท้องผูกสำหรับลูกน้อยได้ค่ะปอกเปลือกมันเทศล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นแล้วนำไปนึ่งจนสุกต้มนมสดใส่น้ำตาลเกลือคนให้ละลายเมื่อน้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วใส่มันเทศนึ่งสุกลงไปคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟพักให้อุ่นสักหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ